คนเป็นแม่อย่างเราอ่ะก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะให้ลูกเป็นคนที่เก่งมากมายมันสบายเหรอตรงเนี้ยแม่คาดหวังอย่างเดียวเลยค่ะขอให้เขามีหูบ้างเอาเรื่องด้วยเหรอ ฟังแม่บ้างเอาเรื่องนอนที่ดีๆกันเถอะไปเอาเรื่องอีกเอาเรื่องโถ